วันนี้เรามาอยู่กับ 750S ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ750มันมีอะไรที่ต่างจาก720บ้างคันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่อัปเดตไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับช่วงล่างเนี่ยเขาเปลี่ยนเรียกว่าแทบจะโละใหม่หมดเลย Steering Feedback คันนี้มันคมมากขึ้นภายใต้ผิวหนังรถคันนี้จริงๆแล้วมันปรับปรุงเป็นพันจุดนะครับผมคุยกับคนที่โรงงานมาทุกคนบอกว่าขับต่างกันจาก720เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่แล้วกันต่างจาก720เนี่ยเกือบ 50%สวัสดีครับชาว VC Channel นะครับผมวิทยวัฒน์นะครับวันนี้มาเจอกันที่โชว์รูม McLaren นะครับวันนี้ขออนุญาตใส่เสื้อ F1 นะครับเพราะว่าตุลานี้ McLaren ขึ้น Pole Position 2 คันเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแบรนด์ด้วยวันนี้เรามาอยู่กับ 750S นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับที่ปาร์คไนเลอร์McLaren เราแบ่งเป็นทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด3รุ่นนะครับรุ่นแรกคือ Super Series เลยเราจะไม่มี Sport Series แล้วนะครับ570เนี่ยเมื่อก่อนอยู่ใน Sport Series นะครับส่วนตอนนี้ Artura ก็ถือว่าเป็น Super Series เพราะว่า Performance มันสูงกว่า Sport เยอะแล้วตัวนี้ก็เป็น Super Series นะครับแล้วก็จะมี Ultimate Series เลยก็คือพวกSpeedtail ที่เห็นกันไปนะครับมี Senna Elva อะไรพวกนี้แล้วก็จะเป็น GT เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวตัว 750S กันหลายๆท่านอาจจะถามว่า750มันมีอะไรที่ต่างจาก720บ้างรูปลักษณ์ภายนอกอะครับเราเริ่มจากหน้ารถกันก่อนนะครับกันชนหน้านะครับเขาได้ออกแบบใหม่นะครับทั้งหมดเลยนะครับเพื่ออย่างแรกคือเพิ่มแรงกดนะครับอย่างที่2 less drag นะครับก็คือว่ามันจะมีแรงกดแต่มันแรงต้านน้อยลงไฟหน้าบอกว่ามันเหมือนกันหรือเปล่ามันไม่เหมือนนะครับจริงๆพอมาดูปุ๊บเนี่ยไฟหน้าจะเรียวลงมันก็จะดูรถมันจะดูกว้างรถมันจะดูแบนขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะสร้างความเซ็กซี่ให้ด้านหน้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเรื่องลมต้องบอกว่าทุกๆปีของ McLaren เราแข่ง F1 อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรานำเทคโนโลยีของ F1 มาใส่ในรถ Production Car ที่เราขายจริงๆนะครับเพราะว่าเราเป็นโรงงานเดียวที่ Facility ของ Formula 1อยู่ในโรงงานผลิตรถยนต์เลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องของลมอย่างเช่นที่ผมบอกไปเรื่องของสปลิตเตอร์หน้ากันชนหน้าที่แตกต่างช่องลมด้านหน้านะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงด้านข้างเนี่ยช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ดูดอากาศเข้าได้มากขึ้นนะครับเนื่องจากแรงม้ามากขึ้นครับความร้อนต้องเยอะขึ้นแน่นอนแล้วมันต้องการความเย็นที่เข้าไปหล่อเลี้ยงเพื่อลมไหลออกไปท้ายรถได้มากขึ้นนะครับส่วนถัดมานะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเป็นลองเทลซึ่งปกติลองเทลเนี่ยเราจะได้แค่ในรถรุ่นที่พิเศษแต่รุ่นนี้มันเป็นลองเทลมานี่เลยจริงๆจะดูแล้วแบนขึ้นบางขึ้นโหดขึ้นจริงๆแล้วพอลองเทลปุ๊บเนี่ยดาวฟอร์สรอบคันเนี่ยพอมันเพิ่มมาเป็น750แรงเนี่ยดาวฟอร์สมันเพิ่มมาถึง 5%นะครับก็ถือว่าพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามผม720เขามีดาวฟอร์สที่ดีมากอยู่แล้วรวมถึงกริลด้านหลังกับท่อด้านหลังเนี่ยที่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปทรงท่อแต่ว่ามันเปลี่ยนแม้กระทั่งเสียงของท่อก็หลายๆคนก็เสียงโหดขึ้นเยอะนะครับหมายถึงว่าอาจจะไม่ต้องไปโมละซึ่ง McLaren เราเองเราไม่เน้นตะโกนเสียงดังอยู่แล้วท่อเราเนี่ยเป็นเสียงที่เพราะแต่เราไม่ต้องการไปจริงๆแล้วก็คือรบกวนคนอื่นเขานะครับก็จะเป็นเสียงที่สุภาพเรียบร้อยหน่อยภายใต้ผิวหนังรถคันนี้จริงๆแล้วมันปรับปรุงเป็นพันจุดนะครับจุดละเล็กละน้อยนะครับแล้วพอมารวมกันปุ๊บเนี่ยเขาต้องการให้คนเนี่ยสามารถขับขี่และรู้สึกได้ส่วนใหญ่เนี่ยเอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่แล้วกันที่คุยมาต่างจาก720เนี่ยเกือบ 50% นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วสำหรับผมก็ถือว่ามันก็เยอะมากครับทีนี้มาดูภายในนะครับด้วยความที่มันเป็นคาร์บอนสตรัคเจอร์อยู่แล้วเป็นโมโนคล็อกคาร์บอนเนี่ยก็คือตัวคาร์บอนโมโนคล็อกนะครับเนี่ยจะมองไปทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับซึ่งคาร์บอนเนี่ยบางทีมันจะเป็นฟอสคาร์บอนหรือไม่ก็เป็นคาร์บอนที่เขาสารมาก็คือถักมาซึ่งมันแล้วแต่ความต้องการของทางโรงงานว่าไม่ใช่ว่าทัศซีที่แข็งเกินไปมันจะดีทันทีเดียวมันต้องมีความเฟล็กซ์บ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อให้รถมันมีชีวิตมากขึ้นนะครับภายใน McLaren ต้องบอกว่าเราใช้วัสดุนะครับที่เป็นเหมือนไฮเปอร์คาร์แมทเทียลไม่ใช่แค่วัสดุแต่เป็นถึงเทคโนโลยีด้วยซ้ำไปนะครับแต่สิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้เลยแหละก็คืออย่างแรกคือปุ่มนะครับปุ่มที่เป็นอลูมิเนียมแคสหรืออลูมิเนียมกึ่งเนี่ยแหละ
ซึ่งผมอยากจะให้มองว่าเขา attention to detail จริงๆเพราะว่าปุ่มพวกนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ได้ลดซุปเปอร์คาร์ทุกยี่ห้อแหละที่ให้บางยี่ห้อเขาอาจจะเป็นจริงๆเป็นแค่ปุ่มพลาสติกพ่นสีแต่อันนี้เป็นปุ่มที่เขากึงขึ้นมาแน่นอนว่าต้นทุนมันก็ห่างกันผมว่าน่าจะเป็น100 เท่าแหละข้อดีนะครับผมว่ามันให้ feeling ของความ luxury ที่สำคัญคือมันไม่ต้อง maintenance ละคือมันไม่ลอกนะครับต่อให้อากาศจะร้อนไงเราจอดตากแดดไงปุ่มนี้ก็จะยังคงอยู่แบบนี้แหละถัดมานะครับเขาได้เปลี่ยนภายในนะครับก็คือว่าปกติถ้า720เนี่ยมันจะเป็นจอที่มันสามารถพับได้รุ่นนี้เราก็จะเป็นจอฟิกที่กว้างกว่าเดิมนะครับที่สำคัญคือแมคลาเรนเราไม่เน้นปุ่มบนพวงมาลัยเลยเพราะว่าถือว่าเราเป็น driver car จริงๆนะครับการที่เราจะต้องมองอยู่บนถนนตลอดเวลาการที่เราต้องการความรู้สึกฟีดแบ็กจากพวงมาลัยต่างๆนานาเนี่ยทุกอย่างมันต้องเคลียร์เพราะฉะนั้นสาเหตุที่เขาออกแบบตัวหน้าปัดมาพร้อมกับเปลี่ยนโหมดได้แทนที่เราจะต้องเหลือบตามามองอยู่บนจอตรงนี้ซึ่งปกติสมัยก่อนถ้าเป็น720เนี่ยเราจะต้องเหลือบมามองแล้วเราจะต้องปรับโหมดเอาโหมดไหนดีจิ้มถูกจิ้มผิดเวลาเราขับรถตอนนี้เราก็คือไม่ต้องแล้วเราก็คือแค่เอื้อมมือมานะครับแล้วก็กดเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น power train หรือว่าจะเป็นตัวhandling นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยถัดมานะครับก็จะเป็นจอที่กว้างขึ้นนะครับดูล้ำสมัยมากขึ้นแต่ที่สำคัญงวดนี้เขามีปุ่มเขาเรียกว่า MCL จะเป็นปุ่มเหมือนกับปุ่มซิ่งครับคือคุณสามารถที่จะล็อกสเปคของคุณแหละว่าคุณชอบขับขี่แบบไหนเช่นสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณชอบขับเป็น power train เป็น track นะครับก็คือแบบเต็มแม็กเลยอาจจะสไลด์ได้เล็กๆน้อยๆนะครับตัว handling อาจจะไม่ได้ชอบรถที่แข็งมากเพราะเราก็ใช้บนถนนปกติเราก็อาจจะตั้งเป็นsport นะครับแล้วก็เราสามารถตั้ง variable drift control เนี่ยสามารถตั้งให้ตูดรถออกแค่ไหนได้ซึ่งปกติแล้วมันไม่สามารถที่จะ customize ได้แต่คันนี้สามารถ customize ได้เพราะฉะนั้นพอคุณ customize ทุกอย่างเสร็จปุ๊บเป็น setting ของคุณเสร็จปุ๊บคุณก็กดปั้งมันก็จะจำแล้วว่า setting นี้เป็น setting จริงๆผมเรียกมันง่ายๆว่า setting sync นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วรถคันนี้ผมไม่อยากจะให้มันเป็นอยู่ในลีกซุปเปอร์คาร์แล้วถ้าเรามองมันว่ามันผลิตน้อยลงแล้วกันจริงๆมันคือไฮเปอร์คาร์ดีๆนี่เองสำหรับแรงม้าต่อตันเนี่ยคันนี้อยู่ที่540แรงม้าต่อ1ตันช่วงล่างนะครับที่ตามมานี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวอธิบายฟังคือช่วงล่างของเขาครับเขาเรียกว่าเป็น proactive chassis controlสาเหตุที่ว่าคุณคงไม่ได้ยินช่วงล่างนี้ในรถยี่ห้ออื่นๆเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างของทางแมคลาเรนเราเองแล้วเราจดลิขสิทธิ์ไว้นะครับเวลามันทำงานเนี่ยมันจะมีท่อลิงก์กันทั้งหมดนะครับอยู่ทั้งหมด4ต้นเลยนะครับซึ่งท่อ4ต้นนี้มันจะถูกทำงานด้วยปั๊มแรงดันสูงแบบสูงมากในทันทีที่เซ็นเซอร์ของพวงมาลัยเนี่ยรับรู้แล้วมันจะมีไจโรอยู่ตัวหนึ่งที่เขาไว้ส่งตัวสำหรับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยส่งบอกสัญญาณมาแล้วรถเริ่มเลี้ยวแค่เรากระดิกพวงมาลัยเราทำอย่างเดียวครับแต่รถมันไม่รู้ทำอีกกี่อย่างเพราะว่ามันจะต้องดันแรงดันสวนด้วยนะครับต้องทรงตัวESC ต้องทำงานแล้วที่สำคัญตัวเบรกสเตียร์นะครับเป็นสแตนดาร์ดสำหรับแมคลาเรนก็คือว่าทันทีที่คุณเลี้ยวขวานะครับนิดเดียวเนี่ยเบรกหลังขวาทำงานทันทีรถมันก็จะแบบจิกเลยจิกเข้าไปเรื่อยๆจะทำให้เขาเรียกว่าความรู้สึกของคนขับจะรู้สึกว่ารถคันนี้ทำไมเข้าโค้งแล้วมันกินโค้งได้ดีขนาดนี้มันแม่นขนาดนี้อะไรเงี้ยนี่คือเสน่ห์ของช่วงล่างแล้วกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ารุ่นแรกที่มันใช้ก็คือกับรุ่น MP412C ซึ่งรุ่นนั้นมันประมาณ10 กว่าปีแล้วก็ต้องบอกว่าเวอร์ชั่นของรุ่นนั้นที่อยู่ใน750นะผมถึงบอกว่ามันถูกพัฒนาจนมันเต็มอิ่มจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นมันแก้ทุกจุดอ่อนพัฒนา performance ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของ McLaren ณวันนี้นะครับผมว่าเอาจริงๆ performance คันนี้ต้องบอกว่าถ้าความแรงอาจจะไม่ได้รู้สึกแตกต่างกับตัว765แล้วแต่ว่าถ้าการขับขี่เนี่ยผมคุยกับคนที่โรงงานมาทุกคนจะสนิทกันแค่ไหนก็ตามทุกคนบอกว่าขับต่างกันค่อนข้างเยอะเลยคันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่า up to date นะครับคือ720เราก็ต้องยอมรับแหละว่าณถึงวันนี้มันเป็นระยะเวลาประมาณ 5-6 ปีแล้วแน่นอนว่า6 ปีนี้เทคโนโลยีมันก็ไปอีกสเต็ปหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับช่วงล่างเนี่ยเขาเปลี่ยนเรียกว่าแทบจะโละใหม่หมดเลยเรื่องซอฟต์แวร์นะครับเรื่องของ ECU ในการควบคุมช่วงล่างเพื่อให้มันตอบสนองขึ้นมาได้เร็วขึ้น Steering Feedback คันนี้ที่เขาบอกว่ามันคมมากขึ้นส่วนตัวบอกจริงครับยังไม่ได้มีโอกาสขับนับวันถอยหลังได้เลยเชื่อว่าภายในสิ้นปีนี้น่าจะได้ลองขับกันละนะครับจริงๆแล้วลูกค้าหลายๆคนที่หลงรักแมคลาเรนต้องบอกว่ามันหลงรักเพราะเรื่องของการขับขี่ซะมากกว่านะครับเราไม่ได้เป็นแบรนด์รถที่เราชอบไปแบบตะโกนใส่คนอื่นว่าเฮ้ยกูมาแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นแบรนด์รถที่เราเรียกว่าเราเป็นกลุ่มคนรักรถ
จริงๆที่ชอบขับรถกันจริงๆเท่านั้นเองนะครับผมว่าอันนี้เป็นแพชชั่นแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำไมคนจะพูดต่อเรื่อยๆว่า McLaren เป็นรถที่ขับดีเพราะว่ามันมี driver engagement ขึ้นมาค่อนข้างเยอะให้กับคนขับนะครับได้ engage กับรถได้คุยได้สื่อสารกับรถค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากชมรถตัวจริงนะครับให้ติดต่อมาทางเซลล์ของ McLaren Bangkok ได้เลยนะครับช่องทางเดี๋ยวจะให้ทางช่องขึ้นด้านล่างไว้นะครับแล้วก็โทรมาก่อนนะครับก่อนที่รถจะกลับไปนะครับเพราะว่ารถคันนี้เราส่งมาจากอังกฤษแล้วก็เดี๋ยวรถตัวจริงนะครับถ้าใครอยากทดสอบขับมาได้เลยครับช่วงประมาณปลายเดือนธันวารถตัวจริงมาให้ขับแน่นอนครับยังไงก็ขอฝากช่อง VC Channel นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณครับ